สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัวนี้นะคะเนี่ยจะพามาทำเมนูสันคอหมูทอดน้ำจิ้มแจ่วค่ะเราก็จะมาทำน้ำจิ้มแจ่วนะคะที่จะเอาไว้ทานกับตัวสันคอหมูทอดนะคะเริ่มจากใช้น้ำมะขามเปียกค่ะก็น้ำตาลปี๊บนะคะก็คนให้น้ำตาลปี๊บละลายก่อนพอน้ำตาลปี๊บเริ่มละลายนะคะก็ปรุงรสอย่างอื่นเลยด้วยน้ำปลาค่ะน้ำจิ้มแจ่วก็จะต้องมีครบรสทั้งเปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดน้ำมะนาวค่ะพริกป่นนะคะข้าวคั่วค่ะแล้วก็จะเป็นหอมแดงค่ะก็ผักชีฝรั่งนะคะนี่เสร็จแล้วค่ะก็พักเอาไว้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะหลังจากเราทำน้ำจิ้มแจ่วเอาไว้แล้วนะคะเราก็จะมาหมักหมูกันค่ะเริ่มจากใส่น้ำปลานะคะเสร็จแล้วค่ะเป็นแป้งชุบทอดนะคะแป้งทอดกรอบค่อยๆใส่ลงไปจะไม่ต้องหนามากให้แบบพอมีแป้งติดค่ะน้อยไปก็ใส่เพิ่มหน่อยค่ะพอคลุกเคล้าให้เข้ากันดีแล้วนะคะเราก็จะวางพักเอาไว้ก่อนให้น้ำปลานะคะซึมเข้าไปในเนื้อหมูนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะตอนนี้นะคะสันคอหมูของเราก็หมักไว้จนได้เวลาแล้วค่ะก็เอามาทอดเลยค่ะเราจะทอดจนตัวสันคอนะคะสุกเหลืองกรอบเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะตักขึ้นพักไว้ให้เสด็จน้ำมันค่ะตอนนี้นะคะสันคอหมูของเราก็สุกเหลืองได้ที่แล้วก็ตักขึ้นเลยค่ะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูสันคอหมูทอดนะคะทานคู่กับน้ำจิ้มแจ่วแบบนี้ค่ะรสชาติกลมกล่อมของน้ำจิ้มแจ่วนะคะบวกกับความกรอบนอกนุ่มในของตัวสันคอหมูนะคะเข้ากันเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะสำหรับสูตรและวิธีการทำนะคะสามารถติดตามชมได้ทาง foodtower.tv ค่ะสำหรับวันนี้นั่นไปก่อนสวัสดีค่ะ